จ้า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 ไม่เคยเห็นเลยว่าอยากมาแล้วจ้ะมาแล้วเดี๋ยวกำลังจะมาเอาใช่จ้ะจ้ะจ้ะทำไม่ดีนะไม่ดีนะไม่ทำท่าไหนให้ดีอ่ะทำได้แค่นี้ทำได้แต่อย่างเนี้ย
ถ้าไหนฉีดข้าวใจที่โรงพยาบาลมีจริงไม่เลยมาบอกเช้าให้ฉีดข้าวใจกันเยอะแต่ว่ากินข้าวใหญ่ไม่เป็นไรเขาเป็นเนื้อตายมันเป็นขึ้นอยากให้ฉีดกันนะให้คนเราไปฉีดเลยอ่ะข้าวใจไม่เคยฉีดนะแต่ว่าอยากฉีดอยากให้ไปโรงพยาบาลข้าวใจด้วยมีร้อยแปดสิบฉีดคุณแม่มาเป็นประจำฉีดฟรีนะโรงพยาบาลไม่ฟรีไม่ครับไม่โอ้ยอ๋อสั่งเลยเนี่ยสั่งจริง